สำนักงานสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิซานดิเอโกและคอสตาแปซิฟิกาเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจปราบปรามการฟอกเงินทำการสำรวจภายในอุโมงค์ข้ามพรมแดนใต้ดินในโอเตเมซารัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2022 อุโมงค์ลักลอบขนยาเสพติดพร้อมระบบรางณชายแดนสหรัฐถึงเม็กซิโกภายในอุโมงค์ข้ามพรมแดนระหว่างติฮวาน่าของเม็กซิโกไปยังพื้นที่ซานดิเอโกทางเดินใต้ดินที่ระบายอากาศได้ยาวเท่ากับสนามฟุตบอล 6 สนามและยังมีผนังเสริมแรงและแหล่งจ่ายไฟฟ้าทางการสหรัฐค้นพบอุโมงค์ลักลอบนำเข้าใต้ดินบริเวณชายแดนแคลิฟอร์เนียถึงเม็กซิโกซึ่งมีความยาวเท่ากับสนามฟุตบอล 6 สนามและมีผนังเสริมแรงไฟฟ้าระบบระบายอากาศและระบบรางผู้สืบสวนค้นพบอุโมงค์ซึ่งนำไปสู่โกดังแห่งหนึ่งในเขตอุตสาหกรรมบนดินของสหรัฐเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอุโมงค์นี้อยู่ห่างจากจุดผ่านแดนโอเตเมซาประมาณครึ่งไมล์หรือ 0.8 กิโลเมตรระหว่างเมืองติฮวาน่าและเมืองซานดิเอโกในพื้นที่ที่มีการค้นพบอุโมงค์อื่นๆมากกว่า 12 แห่งในช่วง 2 ทศวรรษที่ผ่านมาหลังจากยึดบ้านที่เพิ่งถูกใช้เป็นที่เก็บยาเสพติดเจ้าหน้าที่ก็เริ่มทำการหยุดรถใกล้กับโกดังเจ้าหน้าที่เปิดกล่องที่เต็มไปด้วยโคเคนตามคำฟ้องคดีอาญาของรัฐบาลกลางที่ยื่นฟ้องต่อศาลแขวงในซานดิเอโกพวกเขาบุกค้นทรัพย์สินไม่พบยาเสพติดอื่นๆที่โกดังแต่พบช่องเปิดที่เจาะเข้าไปในพื้นซีเมนต์อัยการรัฐบาลกลางกล่าวอุโมงค์นี้มุ่งตรงเป็นระยะ1 ใน 3ของไมล์ไปยังติฮวาน่ามันมีเส้นผ่าศูนย์กลาง4 ฟุตหรือ 1.2 เมตรและลึกประมาณ6 ชั้นเจ้าหน้าที่ยึดโคเคน 1,762 ปอนด์หรือ799 กิโลกรัมสารเสพติดเมทแอมเฟตามีน165 ปอนด์หรือ75 กิโลกรัมและเฮโรอีน 3.5 ปอนด์หรือ 1.6 กิโลกรัมจากยานพาหนะและบ้านพักและจับกลุ่ม6 คนในข้อหาสมรู้ร่วมคิดกันค้ายาเสพติดอุโมงค์ข้ามพรมแดนนี้สร้างขึ้นในแนวพรมแดนที่มีการป้องกันแน่นหนาที่สุดเส้นหนึ่งซึ่งแสดงให้เห็นถึงข้อจำกัดของกำแพงพรมแดนของโดนัลด์ทรัมป์ในขณะที่ถือว่ามีประสิทธิภาพเทียบกับอุโมงค์เล็กๆที่สร้างขึ้นอย่างหยาบๆที่เรียกว่าโพรงหรือถ้ำโกเฟอร์โฮลแต่กำแพงก็ไม่อาจเทียบได้กับทางเดินที่ซับซ้อนกว่าที่ดิ่งลึกลงไปใต้ดินทางการพบอุโมงค์ที่ซับซ้อนประมาณ15 แห่งที่ชายแดนแคลิฟอร์เนียติดกับเม็กซิโกตั้งแต่ปี 2006 อุโมงค์หลายแห่งรวมถึงอุโมงค์ที่ประกาศเมื่อวันจันทร์อยู่ในเขตอุตสาหกรรมโอเตเมซาของซานดิเอโกซึ่งมีดินคล้ายดินเหนียวที่เอื้อต่อการขุดและมีโกดังเก็บสินค้าเส้นทางข้ามพรมแดนมีอายุย้อนไปถึงต้นทศวรรษ 1990 และถูกใช้เพื่อลักลอบขนกัญชาน้ำหนักหลายตันเป็นหลัก DEA สำนักงานปราบปรามยาเสพติดของสหรัฐกล่าวในปี 2020 ว่ายาเหล่านี้มักพบในแคลิฟอร์เนียและแอริโซนาและเชื่อมโยงกับกลุ่มซินาโรอาคาร์เทลของเม็กซิโกตามกฎหมายของรัฐบาลกลางหน่วยงานของสหรัฐจะต้องเติมคอนกรีตในอุโมงค์ฝั่งสหรัฐหลังจากที่ขุดพบแล้ว